นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการมา recap นะครับผมซีรีส์เรื่อง Law of Attraction นะครับกฎแห่งรักดึงดูด EP ที่3นะครับผมโหเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะเพราะมี8 ตอนเนาะพอเรื่องราวแต่ละตอนก็ต้องแบบว่าโหจัดเต็มจัดหนักนะครับเข้มข้นมากๆแต่ละตอนนี้คือใส่กันมาเกือบชั่วโมงนึงเลยนะครับผมไม่ใช่แค่40 กว่านาทีเนาะชั่วโมงนึงเต็มๆเลยกับ57 นาทีกับเรื่องราวใน EP ที่3นะครับผมเดี๋ยวเราพูดคุยกันดีกว่าจาก EP ก่อนนะครับผมที่มันมีการตามหาตุ๊กตากันถูกไหมครับผมก็ได้ไม่รู้แหละว่าตุ๊กตาคืออะไรเดี๋ยวคุยกันตรงนี้ก่อนว่าตุ๊กตาจริงๆแล้วเนี่ยตกลงตุ๊กตามันคืออะไรกันแน่ยังไม่มีใครรู้นะครับผมแต่คิดว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญแน่ๆเกี่ยวกับคดีนี้เกี่ยวกับคดีว่าแทนไทยเนี่ยทำอะไรลงไปความผิดวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทำไมตุ๊กตาถึงเป็นหลักฐานนะครับผมความน่าสนใจอยู่ตรงนี้อย่างหนึ่งคือพ่อเนี่ยครับคุณทัศเทพเนี่ยก็รู้ด้วยนะครับว่าตุ๊กตานั้นสำคัญนะครับผมอยากรู้เลยว่าตุ๊กตานั้นคืออะไรกันแน่โอเคแต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดหรือมารีแคปกันเดี๋ยวเราคุยกันดีกว่าว่า EP นี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าเราไม่ได้รีแอคชั่นเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องทบทวนเรื่องราวทั้งหมดก่อนใน EP นี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเรื่องมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของคุณพระเอกของเราเนี่ยก็คือตัวของชาญเนี่ยเขานึกถึงเรื่องราวในอดีตของเขานะครับผมที่มีว่าเขาเห็นภาพแม่เขาที่อยู่ในกรอบรูปแล้วเขานึกถึงเรื่องราวในอดีตของเขาว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาเจออะไรมานะครับผมเพราะว่าในอดีตจริงๆเขาเป็นนักกฎหมายที่เป็นน่าจะเป็นทนายความที่ดีแหละทำเพื่อประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านนะครับผมมีการจะช่วยเหลือคนไม่ให้แบบยอมเสียที่ทางไปนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันดันเกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นมาซึ่งเรื่องยังไม่ได้เล่าว่าเขาโดนอะไรมาแต่มันเป็นการที่เขาโดนปิดตาโดนมัดมือนะครับผมแล้วมีสิทธิ์ว่าแม่เขาจะถูกฆ่าตายในคดีนั้นด้วยนะฮะกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าการที่เขาเป็นคนดีมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยโลกไม่ได้รักเขาโลกทำร้ายเขานะฮะเขาเลยปรับเปลี่ยนแล้วก็คิดใหม่แล้วก็กลับมาเป็นทนายในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งสิ่งที่เราอยากจะชมคือเราจะเห็นรอยยิ้มบางอย่างซึ่งมันแตกต่างกันมากระหว่างรอยยิ้มในอดีตกับรอยยิ้มในปัจจุบันนะรอยยิ้มในปัจจุบันของเขาเนี่ยจะเป็นรอยยิ้มที่เหมือนกับแสยะยิ้มแบบสะใจนะครับผมแล้วก็ยิ้มแบบตาไม่ได้ยิ้มตามไปด้วยแต่รอยยิ้มตอนที่เขาอยู่กับแม่เขาเนี่ยมันเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขนะครับผมเป็นรอยยิ้มที่แบบตาก็ยิ้มปากก็ยิ้มซึ่งต้องชมว่าฟิล์มเนี่ยเล่นได้น่ารักมากๆนะครับผมเล่นได้แบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นความยิ้มที่
แตกต่างกันนะฮะเป็นการยิ้มที่รูปแบบหนึ่งดูอบอุ่นมากๆอีกแบบหนึ่งคือดูแบบมันมีคนที่เป็นคนที่มีปมอะครับผมพอเวลายิ้มเสร็จแล้วมันเหมือนกับข้างในจริงๆมันไม่ได้ยิ้มตามด้วยมันข้างในไม่ได้มีความสุขเหมือนกับที่ตัวเองยิ้มออกมาอันนี้คือความน่าสนใจที่น้องฟิล์มเขาถ่ายทอดออกมานะครับผมทีนี้ต้องพอเขานึกถึงภาพเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันทำให้เขาได้ตระหนักว่าตอนเนี้ยเขาควรจะทำตัวยังไงควรจะเล่นเกมยังไงต่อไปสิ่งที่เขาต้องตามสืบต่อคือเขาก็ไปสืบต่อว่าตุ๊กตาตัวนี้ที่เขาต้องการหาจริงนะมันอยู่กับใครเพราะเขามั่นใจมากว่าตามสายข่าวเขาเนี่ยตุ๊กตาคือหลักฐานสำคัญทีนี้ก็เลยลองไปสืบดูที่โรงเรียนที่ตินสอนก็คือโรงเรียนสอนเทควันโดนั่นเองว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยอยู่ที่ไหนก็เลยพยายามจะไปหลอกล่อถามเด็กๆในโรงเรียนเนาะว่าเด็กทุกคนเนี่ยเคยเจอกับน้องต้นข้าวกันมาแล้วก็น่าจะรู้ว่าต้นข้าวเล่นตุ๊กตาตัวไหนบ้างอาจจะมีคนรู้จักก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองไปถามดูวิธีจะเข้าหาเด็กก็คือต้องเอาไอติมมาล่อนะครับผมก็มีไปเช่ารถทรัคมาเป็นไอติมนะครับโคนนะครับผมเป็นแบบซอฟต์เสิร์ฟมาเสิร์ฟกับน้องๆเด็กๆนะฮะแต่มันก็จะมีความน่ารักคือเด็กๆทุกคนเรียกว่าลุงนะฮะเป็นแบบว่าลุงชาญนะครับผมซึ่งใครเนาะช่างกล้าลุงเนี่ยนะครับผมเรียกเบาๆก็เจ็บถูกไหมครับผมหูใครจะแบบมันเจ็บจี๊ดหัวใจฉันเป็นลุงที่ไหนฉันเป็นพี่ชายสุดหล่อซึ่งมันก็จะเป็นฉากน่ารักครับของ2คนระหว่างตัวตินนะฮะกับตัวของชาญที่แบบว่าตินเขาก็จะมานั่งขำชาญว่าโดนเด็กๆล้ออะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นฉากที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นฉากที่ดูละมุนมากๆด้วยนะฮะเสร็จแล้วตัวของชาญเองเนี่ยก็ไปสืบจากเด็กๆแหละครับว่าเด็กๆแต่ละคนเคยเห็นตุ๊กตาไหมตุ๊กตาตัวนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อมีน้องผู้หญิงคนนึงรู้สึกจะชื่ออะไรแบมหรือสักอย่างจำไม่ได้แต่น้องผู้หญิงคนเนี้ยเผลอพูดออกมาว่ามันมีตุ๊กตาตัวนึงเป็นตุ๊กตาน้องหมาซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ต้นข้าวพกติดตัวตลอดเวลามันเป็นตุ๊กตาที่มันไม่ได้อยู่ในกล่องที่ทุนทวดเนี่ยให้กับตัวของชาญไปหาตอนนั้นมันเป็นตุ๊กตาอีกตัวนึงเลยนะครับผมซึ่งมันก็ตัดไปอีกภาพหนึ่งในฝั่งที่บ้านเนี่ยน้องพลอยเนี่ยที่เป็นเพื่อนกับต้นข้าวเนี่ยก็กำลังจะมาลาคุณทวดนะครับผมต้องอยู่ต่างจังหวัดรู้สึกอยู่ปักช่องซัมติงมั้งแล้วก็เลยต้องแบบว่ามาอำลาซึ่งคุณทวดเนี่ยก็อยากจะให้เอาของสิ่งหนึ่งของตัวของต้นข้าวไปด้วยเพราะไม่งั้นเขาจะไปบริจาคแล้วเราก็จะเห็นว่ามีตุ๊กตาน้องหมาตัวหนึ่งเป็นน้องหมาโกลเด้นนะครับผมที่น้องพลอยเขาหยิบออกมาจากกระเป๋าของต้นข้าวซึ่งคิดว่าน้องพลอยน่าจะรู้นะว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่สำคัญเพราะว่าอาจจะคิดว่าเห็นต้นข้าวพกตลอดเวลาก็ได้ก็เลยรู้ว่าตุ๊กตาน่าจะอยู่ในกระเป๋าผ้าก็เลยไปหยิบออกมาแล้วก็น่าจะเอาไปด้วยกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ยน่าจะเป็นตุ๊กตาน้องหมาตัวนี้แหละพับพี่หมาตัวนี้ที่น้องพลอยเอาไปนะครับผมแต่คราวเนี้ยมันไปไกลแสนไกลแล้วไงมันไม่ได้อยู่กับใกล้ตัวแล้วไงทีนี้จะไปเอายังไงเนี่ยสิแล้วไม่รู้ว่าทวดจะจำได้หรือเปล่าว่าน้องพลอยเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นในตอนหลังๆนะครับว่าตุ๊กตาตัวนี้สำคัญยังไงมันได้เป็นตุ๊กตาที่อัดเสียงได้นะเพราะว่ามันตัวของแบมมั้งที่พูดออกไว้ว่ามันเป็นตุ๊กตาที่พิเศษมากเลยเป็นตุ๊กตาที่สเปเชียลมากมันพูดได้มันมีเสียงได้มันมีปล่อยแสงได้ซึ่งตัวของชาญเองก็ไม่ได้เชื่อเลยก็กลายเป็นว่าตลกกับเรื่องนั้นไปนะฮะซึ่งคิดว่าจริงๆตุ๊กตาตัวนั้นมันค่อนข้างสำคัญและจะเป็นตุ๊กตาที่อัดเสียงหลักฐานสำคัญเอาไว้หลังจากเกิดคดีตอนนั้นที่เกิดเหตุก็ได้นะครับผมเลยไม่แน่ใจว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันสำคัญขนาดไหนหรือมันสำคัญแค่ไหนแล้วไม่อยู่ดีมันถึงตกมาอยู่ในมือของต้นข้าวได้เพราะอะไรแล้วทำไมถึงผู้ร้ายอย่างทัดเทพหรือแทนไทยรู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้สำคัญเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้กันแน่แล้วมันสำคัญแค่ไหนนะฮะโอเคทีนี้อยากจะล้อนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวของมันมีซีนที่เขาทำกดซอฟต์เสิร์ฟออกมาแล้วแจกเด็กๆคืออยากจะบอกว่ามันแบบมันเป็นซอฟต์เสิร์ฟทิปอะครับเพราะว่าตอนกดออกมามันน้อยนิดมากๆแต่พอว่าเสิร์ฟปุ๊บมันดูใหญ่ขึ้นมามันดูเยอะขึ้นมาอยู่เต็มโคนขึ้นมาก็ไม่รู้มันเป็นอารมณ์แบบว่ามายากลไอติมตั้งตรงสวยได้ครับผมคิดว่าแบบอยากจะร้องเพลงตอนนั้นตอนที่ดูนี่คือแบบร้องเพลงในใจว่าอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่กดเอาไว้นี่นาเพราะกดออกมาเนี่ยเหลวเปลวเลยนะครับแต่พอถือเอาไปนี่หูเป็นโคนสวย ก็อยากจะจับผิดละครนิดนึงก็มันเห็นชัดเกินไปนะต้องจับผิดนิดนึงโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรื่องได้ราวแล้วเขารู้สึกว่ามันมีหลักฐานบางอย่างอยู่แน่ๆแล้วเขามั่นใจว่าเป็นหลักฐานแน่ก็เลยมีการคุยกับตัวของตินว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสสำคัญแหละในการที่จะเปิดโปงเรื่องนี้อะไรแบบนี้ถูกไหมเสร็จแล้วตินก็จะมีการล้อเขาเรื่องเกี่ยวกับคุณลุงอะไรแบบนี้ก็มีการต่อเถียงกันนิดนึงแล้วก็บอกว่าเด็กๆพวกนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดนะเด็กๆพวกนี้มันปีศาจตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุยไปคุยมามันเหมือนกับสิ่งที่เขาว่าเด็กก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ
ก็ทำให้ตัวตินขำนะครับผมก็เลยเป็นฉากน่ารักของสองคนก่อนที่ตัวตินจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีไปไปให้การที่กรมตำรวจนะฮะที่สถานีตำรวจก็เลยเป็นได้ทีในการที่ตัวของชาเนี่ยจะประกาศศึกว่าเรามีหลักฐานสำคัญแล้วนะครับผมในคดีนี้เพื่อเป็นการล่อเป้าให้ทางฝั่งนั้นเนี่ยทัดเทพแล้วแทนไทยเนี่ยระส่ำระสายสุดท้ายก็ได้ผลจริงๆทัดเทพและแทนไทยก็มาหาตัวของชานะครับผมที่บริษัทนะครับผมว่าเรามาเคลียร์กันดีกว่าผมจะไม่อยากทะเลาะคุณแล้วผมจะยอมให้คุณทำงานให้กับพรรคผมเลยร้องฟ้องทุกคดีแต่เลิกยุ่งกับคดีลูกชายผมได้ไหมแล้วพาลูกชายมาขอโทษด้วยว่าขอโทษที่ลูกชายทำผิดไปแล้วที่ก่อนหน้านี้ที่ไปกระทืบคุณหรือไปทำร้ายชาญเนี่ยก็มาจากลูกชายผมเป็นคนสั่งเองจริงๆทัดเทพไม่ได้เป็นคนสั่งเลยอะไรแบบนี้ดูไปดูมาแต่มันไม่สามารถจะเอาชาญลงอยู่แล้วเพราะจริงๆชาญเขาคิดในใจแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องเอาชนะคดีนี้ให้ได้นะผมและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เห็นจุดสำคัญคือที่คอของตัวของแทนไทยมีรอยบีบคออยู่เขาก็รู้ทันทีว่าตัวแทนไทยต้องโดนอะไรมานะผมก็เลยจี้ปมเลยว่าที่คุณเกี้ยวกาดกับผมเนี่ยจริงๆแล้วคุณมีปมเบื้องลึกหรือเปล่าที่คุณอ่อนแออยู่แล้วคุณกลัวใครอยู่หรือเปล่าก็ทำให้เราเห็นฉากว่าจริงๆแล้วพ่อเขาโคตรร้ายเลยนะทัศเทพบีบคอลูกแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายเอาลูกให้ลงสุดท้ายก็คือแบบทัศเทพก็อยากจะตัดจบด้วยกันว่าไม่เป็นไรผมทำผิดเองลูกชายผมผิดเองสุดท้ายเรามาคืนดีกันเถอะแต่ทนายของเราคุณชาญเขาไม่ยอมคืนดีนะครับผมก็ได้กลายเป็นศัตรูกันและทัศเทพก็โอเคแบบโมโหแล้วไม่เป็นก็ไม่เป็นเดี๋ยวได้เจอกันแต่ตอนก่อนจะจากกันไปเนี่ยชาญเขาก็ปล่อยเปรยไว้ว่าผมรู้นะว่าหลักฐานสำคัญคือตุ๊กตาแล้วก็เห็น2คนนั้นหน้ากระตุกก็รู้ทันทีว่าจริงๆแล้วมันเป็นหลักฐานสำคัญจริงๆแล้วพอสุดท้ายพอกลับมาบ้านทัศเทพถึงกับแบบโหโวยวายนะครับแทบจะแบบตบลูกตีลูกนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับลูกเป็นคนทำให้เรื่องนี้มันพลาดขึ้นแล้วก็เลือกในทางที่จะไม่ช่วยลูกแล้วด้วยเพราะว่าตัวเองเป็นนักการเมืองอยู่เนาะตัวเองก็ไม่อยากจะช่วยลูกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าลูกติดคุกได้ก็ติดไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวแล้วอะไรเงี้ยเราเลยไม่แน่ใจว่าตกลงความผิดในครั้งนั้นที่เป็นการชนต้นข้าวเนี่ยใครกันแน่ที่เป็นคนผิดถ้าสมมุติว่าตัวของแทนไทยผิดทำไมทัศเทพต้องรู้สึกว่าโอ้โหกลัวขนาดนั้นหรือว่าการที่กลัวว่าแทนไทยจะติดคุกแล้วจะส่งผลกับตัวเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมเพราะว่ามันเป็นไม่ได้หลายทางมากๆเลยแล้วเรื่องมันเหมือนกับพยายามจะสื่อว่าจริงๆแล้วแทนไทยไม่ใช่คนผิดเลยด้วยซ้ำเราก็เลยเดาไม่ออกว่าถ้ามันสื่อพยายามทำให้เห็นว่าแทนไทยไม่ได้เป็นคนผิดแทนไทยเป็นคนถูกใส่ร้ายแทนไทยเป็นคนดีแล้วใครกันแน่ที่ผิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนั้นน่ะมันใช่รถชนจริงหรือเปล่าตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากแต่มันแบบคือเรื่องที่มันเขียนบทยังไงก็ได้มันเป็นการเขียนบทใหม่นะมันเลยเดาไม่ออกว่าตกลงแล้วจริงๆมันคือทำอะไรกันแต่คิดว่าแทนไทยไม่ได้เป็นคนผิด 100% แน่นอนตามนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคทีนี้ก็มีการพูดคุยไทยก็ไปลงกับลูกน้องนะโมโหลูกน้องโหสุดท้ายเนี่ยทีเนี่ยที่เป็นบริการคนสำคัญเนี่ยก็ค่อนข้างจะสงสารแทนไทยเลยแหละเพราะว่าแทนไทยโดนพ่อกระทำมาเยอะเหลือเกินนะครับผมก็สงสารมากๆแล้วก็จะเห็นการที่มันจะมีฉากบางฉากที่ตัวของชาเนี่ยไปเจอกับพี่โรสนะครับผมเป็นพี่สาวคนสนิทกันที่เป็นเจ้าของบาร์นะฮะว่ามีการไปพูดคุยกันแล้วก็จะมีการไปบ่นถึงตัวของตินว่าผมเบื่อผู้ชายคนนี้จังเลยเป็นผู้ชายที่โง่ไม่เข้าใจโลกอะไรเงี้ยซึ่งพี่โรสเป็นคนที่ไม่ได้เข้าข้างชาญนะฮะเขาค่อนข้างจะเข้าใจโลกอยู่แล้วเขาก็จะแบบพูดในเป็นการเตือนสติชาญพอสมควรว่าเธอมีความสุขกับการที่เธอได้เงินมันหอมเธอมีเงินเข้าบัญชีแต่ความสุขของเขาอาจจะเป็นการที่ได้เห็นโลกสวยงามหรือความสุขของเขาคือการที่ได้ทำความดีเพื่อการจากไปของหลานก็ได้มันคนละมุมมองกันเขาอาจจะมีความสุขในแบบนั้นเธอจะมีความสุขในแบบนี้ซึ่งมันไม่เหมือนกันมันเธออย่าไปคิดแทนคนอื่นว่าสิ่งที่เธอคิดว่ามีความสุขมันเป็นความสุขของคนอื่นเช่นกันพี่โรสพยายามจะเตือนแบบนั้นนะฮะแต่เขาเข้าใจตัวของชาญนะเมื่อเขาบอกว่าโลกมันแบบสับปะรดแบบนี้โลกมันเลวร้ายแบบเนี้ยการที่คุณเป็นคนที่ขาวสะอาดแบบของตินแบบเนี้ยมันจะเอาตัวรอดบนโลกนี้ได้ยังไงเขาพยายามจะสั่งสอนตินให้เห็นว่าสิ่งที่ตินคิดมันผิดก็พยายามจะแบบหาเรื่องเข้าไปทำนู่นทำนี่พยายามจะไปสอนตินนะฮะซึ่งเราจะเห็นฉากนึงที่สำคัญฉากนึงเลยก่อนที่เขาจะไปแถลงข่าวหรือตอนที่ไปหาตำรวจเนี่ยมันจะมีการที่ตัวของตินเนี่ยเขาแต่งตัวหล่อมากเลยเพื่อจะไปแบบไปที่สถานีตำรวจแต่ตัวของชายก็คือถอดหมดเลยถอดเสื้อทำผมยุ่งๆให้เห็นว่าจริงๆแล้วเราต้องทำตัวเป็น perfect victim นะครับก็คือเหยื่อที่น่าสงสารเพราะว่าการที่เราเป็นเหยื่อที่น่าสงสารเนี่ยเหมือนที่ชายเขาอยากจะบอกว่าด้วยการที่สื่อบ้านเราตอนเนี้ย
มันมีความเป็นเหมือนใส่สีตีไข่มีความเป็นบันเทิงพอสมควรไม่ว่าจะเป็นแบบการพูดด้วยข้อเท็จจริงที่แบบตรงไปตรงมาอย่างเดียวการพูดข้อเท็จจริงที่มันใส่อารมณ์หรือใส่สีลงไปด้วยเพื่อให้มันดูสนุกสนานมากขึ้นมันทำให้การที่คุณเรียกคะแนนสงสารได้มากกว่ากับการที่แต่งตัวเนี้ยไปสัมภาษณ์เนี่ยคือการที่คุณทำตัวน่าสงสารการที่คุณทำตัวน่าสงสารอาจจะเรียกคะแนนสงสารได้มากกว่าแล้วก็ใส่สีใส่ไข่ได้ง่ายกว่าซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆมันเหมือนเป็นการเสียดสีระบบการทำข่าวหรือรายการข่าวในปัจจุบันขึ้นมาเล็กน้อยด้วยว่าจริงๆรายการข่าวปัจจุบันเราจะไม่ค่อยเห็นเป็นข่าวที่แบบตรงไปตรงมาหรืออ่านข่าวตรงๆแล้วเราจะเริ่มมีการเห็นว่าใส่สีสันเยอะขึ้นมีการคุยมีการเมาส์มีการใส่อารมณ์หรือเอลิเมนต์ต่างๆลงไปให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมันเขาเลยต้องทำให้ตัวของตินเห็นว่าเนี่ยโลกเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องทำแบบนี้สิซึ่งมันจะไปเชื่อมกับฉากสำคัญในตอนท้ายอีกฉากหนึ่งนะฮะโอเคทีนี้พอกลับมาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามีคนพยายามจะมาขู่นะครับผมที่บ้านของอาม่านะครับบ้านของคุณทวดนะว่าเลิกยุ่งกับเรื่องนี้สักทีพยายามจะขู่ว่าให้ตินถอยจากเรื่องนี้สักทีเราก็จะเห็นว่ามีการมาฆ่าน้องส้มของเราน้องหมาโอ้โหฉากฆ่านี่น่ากลัวมากแบบเห็นแล้วสงสารเลยอะตอนที่น้องส้มนอนกองตายจมกองเลือดอยู่อะก็มาฆ่าหมาที่คุณทวดเนี่ยคอยจะให้อาหารมันทุกวันนะครับผมซึ่งน้องส้มก็ออกมา2 ฉากทวดแล้วก็ตายไปเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวของตินน่ะเขาก็จะระแวดระวังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วกับบ้านที่อยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะคอยเป็นห่วงทวดของเขานะครับว่าจะเกิดเรื่องเกิดราวต่างๆนานามีคนไม่หวังดีอยู่อะไรแบบนี้แต่สุดท้ายไม่มีคนตั้งใจมาทำแผนซ้อนแผนนั่นคือตัวของชาญเขาตั้งใจที่จะมาจุดไฟเผาบ้านนะครับผมแล้วก็เอาถังดับเพลิงมาดับเนี่ยซึ่งตอนที่เป็นฉากที่ตลกมากตอนที่เหมือนกับว่าตัวตินหนีออกมากับทุนทวดเนี่ยก็จะเห็นตัวชาญเนี่ยถือถังดับเพลิงอยู่นะครับผมแล้วก็หันกลับมามองซึ่งมันอารมณ์แบบว่านี่แกอยู่บ้านตรงข้ามหรือไงแกถึงเอาถังดับเพลิงมาฉีดทันแล้วมีรุ่นน้องมาถ่ายคลิปวิดีโอตามมาด้วยซึ่งมันก็น่าสงสัยตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่านี่เป็นการจัดฉากเป็นการม็อกอัพนะครับว่าจริงๆแล้วเขาต้องการทำให้ตัวของตินเองดูน่าสงสารมากยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็เหมือนกับเรียกคะแนนสงสารได้แล้วก็ยัดหลักฐานปลอมได้ด้วยนั่นคือเขาเอาแหวนนะครับผมที่ขโมยมาจากตัวของแทนไทยเนี่ยเอามาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็มีการอัดวิดีโอทำหลักฐานเอาไว้เพราะว่าแหวนตัวนี้มันเป็นแหวนที่มันสลักนัมเบอร์เอาไว้ซึ่งเป็นนัมเบอร์ที่เป็นแหวนสั่งทำนะเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างตามตัวได้ง่ายว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคือใครเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการใส่ร้ายแทนไทยโดยที่แบบแทนไทยก็ซวยไปเลยแล้วก็ทำให้เอาหลักฐานชิ้นเนี่ยไปขู่ตัวทัดเทพได้ด้วยว่าถ้าคุณยังไม่หยุดหรือคุณยังไม่ยอมแพ้หรืออะไรก็ตามคุณไม่ยอมผมมีหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดลูกชายคุณได้นะคุณลูกชายคุณเป็นทำนู่นทำนี่ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งรูปแหวนนะส่งไปขู่นะฮะทำให้ทัดเทพว่าโกรธมากขู่เทพจะจับลูกชายตัวเองนะกดน้ำให้ตายไปเลยซึ่งคนที่เป็นคนที่แบบเป็นห่วงแทนไทยคนนึงก็คือทีนะครับผมเห็นแล้วก็สงสารจนขนาดไปห้ามทัดเทพเอาไว้ว่าอย่าทำต่อไปเลยนะครับผมจนตัวของลูกเองก็แบบว่าจะห้ามทำไมปล่อยให้ผมตายไปเลยดีกว่าซึ่งรู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยไอตัวแทนไทยมันมีอะไรบางอย่างซึ่งแบบมันมีความน่าสงสารอยู่จนเราก็โกรธมันไม่ลงเหมือนกันนะแต่มันมีความน่าสงสารบางอย่างที่มันเป็นปมของมันที่มันได้รับมาจากอิทธิพลของพ่อที่โอ้โหแทบจะฆ่าลูกให้ตายได้ด้วยน้ำมือของตัวเองก็น่าสงสารอยู่ทีเนี้ยเราเลยไม่แน่ใจว่าเราเลยเหมือนจะเอาใจช่วยเขานะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนร้ายปะวะหรือจริงๆเขาเป็นคนร้ายจริงๆเนี่ยตกลงงงไปหมดแล้วก็เลยเพราะว่าใจนึงมันอยากจะช่วยเขาไงว่าเขาไม่เป็นคนร้ายเขาจะได้คู่กับทีอย่างสมหวังก็สงสารเหมือนกันนะฮะแต่ชอบนะบ้านเขามีอารมณ์แบบมีห้องที่เอาไว้โยนของโยนข้าวโยนของเอาคอไปทุบด้วยเก๋ดีเอาไว้เวลาเราเป็นที่ระบายนะครับผมเอาไมโครเวฟเอากระจกมาทุบให้แตกโอเคทีนี้สุดท้ายพอเขาใส่ความได้สำเร็จเนี่ยเขาก็มีการมาฉลองกันนะครับเลี้ยงพิซซ่าเนาะตัวชาญเองก็พาตินพาครอบครัวมากินพิซซ่าแต่พอกินเสร็จปุ๊บก็ได้มีการมาพูดคุยกันนะครับว่าตกลงเนี่ยมันยังไงเพราะตัวตินเนี่ยเขาสงสัยตัวชาญว่าจริงๆแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการที่ชาญวางแผนไว้แน่ก็เลยมีการมาบอกหรือมีการมาพูดคุยว่าทั้งหมดทั้งมวลคือแผนของคุณใช่ไหมมันไม่มีทางหมดแล้วที่อยู่ดีคุณจะมาดับเพลิงได้ซึ่งตัวเนี่ยตินเขาโกรธมากๆเพราะตินเขารู้สึกว่าการที่คุณทำแบบเนี่ยมันอันตรายมากๆแล้วมันมีผลต่อย่าเขาด้วยหรือทวดเขาด้วยว่าทำให้เกิดให้ทวดเขาถ้าสมมติเราหนีไม่ทันทวดเขาจะเสียก็ได้ถ้ามันดับไฟไม่ทันบ้านเขาจะไหม้หมดเลยก็ได้ซึ่งเป็นวิธีที่มันไม่เวิร์กเลยแล้วมันไม่โอเคเลยนะฮะแต่
ตัวของชาญเองก็เหมือนกับเขาก็พูดประโยคว่าอ้าวที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยคุณคิดว่ามันไม่หวังดีกับคุณอีกหรอมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีอีกหรอผมไม่ได้ช่วยคุณอีกหรอแต่โอ้โหตัวตีนกลับมาแบบสวนกลับมาบอกว่าที่คุณทำไปทั้งหมดผมไม่เห็นค่าเลยผมไม่รู้สึกถึงมันเลยว่ามันเป็นการช่วยผมจริงๆมันทำให้สุขโหชาญเองมันอุตส่าห์ช่วยนะมันก็รู้สึกน้อยใจเนาะแล้วจะเห็นความแบบมีความตาสั่นเครือของเขาอยู่แบบแป๊บเดียวเลยซึ่งฟิล์มเขาเล่นดีมากมันเป็นความแบบตาสั่นเครือแป๊บๆแล้วทำให้รู้สึกว่าโหเนี่ยมันแบบมันทำให้เห็นว่าการที่ตินพูดอะไรออกมามันมีอิทธิพลต่อตัวของชาญพอสมควรเลยนะและพอการที่ตินเขารู้สึกน้อยใจหรือรู้สึกไม่ดีขึ้นมารู้สึกแย่ขึ้นมาเนี่ยตัวชาญเองก็สะดุดเหมือนกันทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอเขามีการพูดคุยหรือเถียงกันในฉากเนี่ยมันจะเป็นการเถียงกันเรื่องของระบบสังคมนะฮะว่าความเป็นจริงคืออะไรสังคมตอนนี้เป็นยังไงแล้วตัวตินกำลังเจอกับอะไรอยู่การที่เขาทำแบบเนี่ยโอเคมันถึงจะดูอันตรายก็จริงแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เลยเราจะไม่สามารถสร้างกระแสหรือสร้างสื่ออะไรบางอย่างมาเป็นข้อจำกัดหรือสร้างหลักฐานปลอมเพื่อจะไปเอาผิดต่อเขาหรือเพื่อจะไปขู่เขาได้เลยเพราะถ้าเขาเล่นวิธีสกปรกมาเราก็ควรจะเล่นวิธีสกปรกกลับนะฮะในมุมมองของตินเขาไม่คิดแบบนั้นแต่ชาญเขามองแบบนั้นมันเลยกลายเป็นว่าตัวชาญเองเขาบอกว่าสังคมมันเป็นระบบที่แบบมันกดทับกันลงมาทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้พอสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราอยู่ในระบบแบบเนี้ยในความคิดของตัวของชาญเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเห็นอยู่แล้วว่าเกมมันเป็นเกมที่มีเงื่อนไขเราก็ต้องเล่นไปตามเงื่อนไขของเกมดิมันพอเราเล่นตามเงื่อนไขของเกมการที่จะเอาชนะเกมนี้ได้เนี่ยนั่นคือเราก็ต้องหาทางบางอย่างที่มันไปตามเงื่อนไขของเกมแม้เกมถ้าเกมมันโกงเราก็ต้องโกงกับเกมเหมือนกันมันคือนิสัยของตัวชาญที่เขาคิดแบบนั้นนะฮะแต่ตินมันไม่ใช่ตินเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาจะเห็นว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมยังไงเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่โกงหรือเปล่าถ้าเป็นเกมโกงฉันก็ไม่อยากเล่นเกมแบบนี้เพราะฉันไม่อยากเล่นเกมแบบนี้ก็เลยเหมือนคนที่แบบกลายเป็นแบบเหยื่อซะเองหรือเป็นคนที่ดูแพ้ตลอดซะเองมันเลยเป็นซีนที่พอเขาเถียงกัน2คนน่ะมันเลยเป็นซีนที่เราสึกเราสงสารตินมากๆสงสารตินเพราะว่าแบบมันเถียงไม่ออกเพราะสิ่งที่ชาญพูดมาทั้งหมดมันก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราหรือสังคมไหนๆก็ตามที่มันแก้ยากและมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะมันสังคมมันเป็นระบบที่มันถูกคนเห็นแก่ตัวสร้างขึ้นมาและกดทับลงมาครับซึ่งเราก็สงสารตินมากๆในฉากนี้นะครับเพราะว่าคือตินมันกำหมัดแน่นเพราะอะไรเพราะชาญมันก็พูดถูกทุกอย่างเราก็เถียงไม่ออกเสียใจก็เสียใจนะรู้สึกแย่กับเขาก็เหมือนกันที่เขามาทำให้ย่าเราเกิดมีอันตรายหรือทั่วเราเกิดมีอันตรายแต่มันทำอะไรไม่ได้เลยมันต้องเก็บเอาไว้มันทำอะไรไม่ได้เลยมันเราก็เก่งไม่พอที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวของเราเองต้องพึ่งเขานั่น1และ2คือแม้แต่ย่าของเราหรือทั่วของเรายังดูแลไม่ได้3คือตัวเองเราทำอะไรได้บ้างวะแล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดมันก็เถียงไม่ออกมันคือความแบบโกรธที่แบบมันโกรธมากๆแล้วมันเล่นได้ดีมากๆชอบเลยชอบซีนนี้มากและตอนบอกว่าแบบโลกจะเป็นยังไงก็ช่างแม่งมันดิโอ้โหแบบแล้วฟิล์มคือแบบฟิล์มแสดงให้ดีมากนะแล้วฟิล์มเหมือนกับแบบเขาจะเหมือนกับแบบจริงๆในสายตาเขาและการพูดของเขามันไม่ได้อยากช่างแม่งนะแต่เขารู้ไงว่าสังคมมันเป็นแบบนี้เขาก็อยากจะให้ชาญเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้นะและสังคมมันกดชาญให้มันทำให้มันแบบเขาไม่ได้อยากเป็นคนช่างแม่งแต่สังคมที่ผ่านมามันทำให้เขาต้องพูดช่างแม่งมันเป็นแบบนั้นซึ่งรู้สึกว่าฟิล์มเขาถ่ายเข้ามาได้ดีมากมันเลยเป็นการด่าและสอนตินที่ตัวเองก็เจ็บเหมือนกันชอบมันเลยเหมือนกับตอนจบของการเถียงกันในฉากนี้มันเลยเหมือนกับทุกคนก็ทั้ง2คนก็เสียใจทั้ง2ฝ่ายแหละแต่มันต่างคนต่างต้องเดินออกไปเพราะถ้าเถียงกันต่อมันจะยิ่งเจ็บแล้วมันยิ่งราวเลยมันแบบมันยิ่งไม่จบครับผมมันรู้สึกว่ามันแค่คนหนึ่งเล่นตามเกมโดยไม่ได้คิดถึงอันตรายต่อที่มันจะเกิดขึ้นกับอีกคนส่วนอีกคนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงเป็นใยมีคนให้เป็นห่วงนะฮะแต่จะเถียงชาญทั้งหมดก็เถียงไม่ถูกเหมือนกันเถียงไม่ได้มันเลยเหมือนเป็นคนที่เสียใจทั้งคู่แต่เราชอบพี่โรสอีกแล้วเพราะว่าพอสุดท้ายตัวชาญเสียใจมาก็ไปหาพี่โรสอีกแล้วพี่โรสก็เตือนสติมานะครับผมซึ่งเราก็ชอบมากว่าอ้าวเขาเธอโสดมานานแล้วเธอไม่เหลือใครแล้วเธออยู่ตัวคนเดียวเธอไม่เข้าใจคนที่เขามีใครอยู่ข้างหลังหรอกแล้วเขาเป็นห่วงแค่ไหนเพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งที่เธอทำเธอเลยคิดแต่ในมุมของเธอเองแต่เขาต้องคิดเผื่อคนอื่นด้วยเขาต้องคิดเผื่อทวดด้วยคิดเผื่ออย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นห่วงเป็นใยในความรู้สึกหรืออารมณ์อ่อนไหวความรู้สึกที่มันแตกต่างกันมันทำให้ตัวของชาญดูแข็งกระด้านดูหยาบดูเหมือนกับแบบไม่ได้หยาบคายดูเหมือนกับแบบจิตใจมันหยาบกระด้างเพราะว่าตัวเองไม่ได้เจอตัวเองอยู่คนเดียวมาตลอดแล้วตัวเองก็ใช้วิธีที่แบบเป็นลูกไม้อะไรแบบนี้มาตลอดขณะที่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่
อยู่กับครอบครัวรักครอบครัวแล้วเขาเพิ่งเสียน้องเขาไปเขาเพิ่งเสียต้นข้าวไปเสียหลานเขาไปมันก็คิดได้ไม่เหมือนกับตัวของเวลาชาญคิดอยู่แล้วชอบที่โรสเขากระตุ้นอะไรแบบนี้แล้วพอพี่โรสเขาแยบเนี่ยรู้สึกช่วงนี้มันสงสัยตินบ่อยนะมันแบบเอาใจใส่เขาบ่อยนะอยากจะเจอผู้ชายคนนี้จังเลยทำให้ตัวของชาญหวั่นไหวเขาก็มีเขินนะชาญพอพูดไปแล้วเรารู้สึกว่าชอบประโยคของพี่โรสตอนแรกๆที่เขาพูดประมาณว่าบางครั้งที่เราเอาเรื่องของเขามาคิดจนเกินไปเอาเรื่องพื้นที่ส่วนตัวของเขามาคิดจนเกินไปหรือคิดแทนเขาจนเกินไปคิดนู่นคิดนี่จนเกินไปเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับหลงรักเขาได้ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเราไปเหมือนกับคิดแต่เรื่องของเขาคิดแต่ว่าจะเอาชนะเขาคิดจะทำนู่นทำนี่เขาบางทีไอ้การที่เราคิดแต่เอาชนะนี่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคิดจะเอาชนะเขาจนสุดท้ายไปตกหลุมรักเขาแทนนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับเราอยากจะชนะเขาด้วยการที่เราอยากจะใกล้ชิดเขาอยากทำนู่นทำนี่ให้เขาเห็นนู่นเห็นนี่พยายามจะคิดแทนเขาพอเราเริ่มคิดแทนเขาเมื่อไหร่ครับผมมันเริ่มมีความรู้สึกดีๆก่อตัวขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแหละตรงนี้คือความน่ากลัวนะครับผมโอเคแล้วก็มันมีประโยชน์หนึ่งที่เป็นโค้ดที่อยากจะพูดเลยมันเป็นประโยชน์ที่เด็ดมากๆตอนที่ทัดเทพกดแทนไทยที่แบบกดน้ำครับผมมันมีประโยชน์ว่าแบบเหมือนกับจริงๆไม่มีพ่อสักสมัยประเทศคงเจริญกว่านี้นะเหมือนด่าพ่อตัวเองนะว่าพ่อขึ้นไปก็ไปโกงกินบ้านเมืองไปทำให้ประเทศชาติมันไม่ดีซึ่งเป็นโค้ดที่มันใช้ได้จริงๆนะแล้วมันเหมาะกับยุคสมัยนี้มากด้วยทีนี้ก็ต้องบอกว่าต้องชมการแสดงนะครับผมการแสดงแบบแต่ละคนเนี่ยคือเล่นกันเก่งมากๆด้วยฟิล์มเนี่ยคือเขาเล่นเป็นอารมณ์ที่มันดูจิตๆนะครับไม่อารมณ์เขามันแบบมีความสวิงแล้วมันหลากหลายมากก็ต้องชมว่าเขาเล่นตรงนี้ได้ดีมากๆเลยเก่งมากๆโอเคก็คิดว่า EP เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีฉากทั้งน่ารักมีฉากที่แบบว่าเกี่ยวกับความไขคดีหรือเป็นฉากที่โหดๆเนี่ยปนๆกันไปโหดสุดน่าจะเป็นฉากที่น้องส้มตายนะฮะทีนี้มันจะมีฉากอีกฉากหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงแต่เป็นฉากที่น่ารักมากๆเป็นฉากที่ตินเขามาคุยกับตัวของชาญแล้วก็เหมือนเขามีความเป็นห่วงเป็นใยแหละว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าชาญก็น่าจะมีอารมณ์บางอย่างที่เก็บเอาไว้หรือความทรงจำบางอย่างที่เก็บซ่อนเอาไว้เขาก็เป็นห่วงว่าถ้าถึงเวลาและพร้อมมันเล่าหรือมาแชร์ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวตินเองเขาก็อยากรับฟังเป็นคนรับฟังแล้วหนึ่งมันก็ทำให้ตัวใจของแบบว่าชาญเวลามันฟังมันก็จะมีความแบบระทวยนิดนึงนะว่าเฮ้ยเขาแบบเป็นห่วงเราเขาก็อยากรู้เรื่องของเรานะใส่ใจเรื่องของเราแต่ใส่ใจเรื่องของเราแล้วแต่อย่ามาพอเวลาพอถึงฉากที่ตีกันมันถึงแบบมันถึงสะเทือนมันถึงเอาไปคิดเยอะมันถึงเก็บไปคิดไงเพราะว่าจริงๆแล้วตัวชาญเองก็รู้สึกดีกับตินไปมากแล้วแหละพอสมควรเลยแต่ไม่รู้ว่าตินเขารู้สึกกับชาญขนาดนั้นหรือเปล่าแต่นะครับผมไม่รู้รู้สึกมากรู้สึกน้อยไม่รู้แหละแต่ช่องวันวางกับดักเราตอนเพลงจบอีกแล้วจ้ะเขาวางยาสาววายอย่างพวกเราครับผมเขาวางกับดักไว้เป็นฉากที่เหมือนกับแบบคุณทนายเขาใส่สูทอยู่แล้วก็คุณตินเขาก็ถอดเสื้อแล้วก็เอาหน้าเขามาใกล้ๆวางกับดักให้เราชัดๆว่าอย่าเพิ่งจากไปไหนจ้ะดูต่อไปจ้ะเดี๋ยวฉากนี้จะมาอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรถ้าเขาวางกับดักเราก็จะรอดูนะครับแล้วไม่มีฉากนึงด้วยมั้งเหมือนเป็นฉากที่เหมือนน่าจะเป็นออฟฟิศของตัวชาเนี่ยโดนไฟไหม้โดนไฟเผาครับผมแล้วพี่โรสกับตัวตินก็มาช่วยไว้ต้องรอดูว่ามันจะเกิดใน EP ไหนนะแต่ EP หน้าเราเห็นชัดๆแล้วตัวตินไงพอชาเขาไปด่าตินเยอะนะครับผมไปทำให้ตินเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเขาอยากทำตัวเองให้มีค่าขึ้นมาโดยการที่ไปเอารถไปขวางตัวแทนไทยเลยนะครับผมมีการไปเคลียร์กันซึ่งก็เป็นความบ้าบิ่นของตัวตินอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะจัดการยังไงกับตัวเองนะครับรวมถึงตัวของชาญเองจะจัดการยังไงกับตินนะครับผมเราจะคงเห็นอีกหลายๆฉากที่มันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วคิดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เห็นว่าถ้าคุณไม่ร่วมมือกันถ้าตินกับชาญทำงานแยกกันไม่สำเร็จแน่นอนและด้วยนิสัยของตินมันบางทีมันมีความมุทะลุอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องจะพยายามจะบอก EP หน้าว่าคิดว่า EP 4จะเป็นการที่ทั้งสองคนจับมือกันแล้วฝ่าฟันเรื่องนี้ไปด้วยกันมากกว่ามันจะทำให้เรื่องมันราวมันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นคิดว่าเดี๋ยวมันคงเป็นการที่ตัวของชาเนี่ยพยายามจะให้ตัวของตินมาเป็นพาร์ทเนอร์ให้ได้และเป็นถ้าทำงานด้วยกันมันจะเวิร์กกว่าเราเลยคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้เป็นบทเรียนให้เห็นว่าการทำงานแยกกันมันไม่ได้เวิร์กนะฮะโอเคประมาณนี้ครับกับ Law of Attraction EP ที่3ครับกฎแห่งรักดึงดูดนะครับผมทุกคนชอบกันไหมกับ EP นี้นะฮะเราว่าเป็น EP ที่น่ารักเหมือนกันนะครับเป็นน่ารักสลับแบบ
โหดนะครับผมสลับแบบหดหู่สลับกันไปนะครับผมดูแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆไม่ต้องเผาบ้านคุณทวดก็ได้เผาตึกดีกว่าเผาตึกเจมดีกว่านะครับผมตึก JMM เนี่ยน่าเผาสุดแล้วตึกช่องวันเนี่ยทำละครแบบนี้ให้มันน่าตีหน้าหมั่นไส้มากโอเคขอบคุณอีกครั้งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับพี่แฮมนะครับกับการ recap ซีรีส์เรื่อง Law of Attraction กฎแห่งรักดึงดูด EP ที่ 4 ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย